สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูข่าวที่ฟังแล้วอาจไม่สบายใจเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นไกลตัวไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในคลิปบนหน้าจอแต่มันเกิดขึ้นตรงแนวชายแดนใกล้ชุมชนใกล้บ้านของคนทำมาหากินและใกล้พื้นที่ป่าที่ชาวบ้านยังต้องเข้าไปหาอาหารทุกวันสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่แค่เสียงปืนหรือเสียงระเบิดแต่คือพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำให้คนในพื้นที่รู้สึกไม่ปลอดภัยพฤติกรรมของการยั่วยุการถืออาวุธโชว์การยิงเสียงดังและการถ่ายคลิปเผยแพร่เหมือนเป็นคอนเทนต์จากภาพที่ถูกพูดถึงจะเห็นกลุ่มทหารฝ่ายหนึ่งเข้าใกล้แนวเร้าลวดหนามมีการโชว์อาวุธมีเสียงยิงดังขึ้นหลายครั้งก่อนจะมีการถ่ายวิดีโอและแชร์ออกไปคำถามคือนี่คือการฝึกจริงหรือไม่นี่คือการท้าทายหรือเปล่าหรือเรากำลังเห็นการเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นภาพโชว์ในโลกออนไลน์สิ่งที่คนริมชายแดนกังวลมากที่สุดคือเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดในพื้นที่ว่างเปล่าแต่มันเกิดใกล้พื้นที่ที่มีชาวบ้านใช้ชีวิตจริงบางคนต้องเข้าไปหาเห็ดหาไม้หาอาหารในป่าแล้วอยู่ๆต้องได้ยินเสียงระเบิดเห็นควันและรีบหนีกลับหมู่บ้านด้วยความกลัวนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะถ้ากระสุนลูกหนึ่งผิดทิศทางถ้าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบชีวิตของชาวบ้านประเด็นสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าใครยิงหรือใครถ่ายคลิปแต่คือระบบที่ปล่อยให้ความรุนแรงกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารเมื่อปืนกลายเป็นภาษาของการข่มขู่เมื่อเสียงระเบิดกลายเป็นฉากหลังของคลิปและเมื่อความกลัวของชาวบ้านถูกเปลี่ยนเป็นภาพให้คนดูสังคมต้องถามว่าเรากำลังปล่อยให้อะไรกลายเป็นเรื่องปกติหลายคนอาจบอกว่านี่เป็นแค่ความคึกขนองหรือเป็นเพียงการขาดวินัยของคนบางกลุ่มแต่ถ้าเหตุการณ์เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันยังเรียกว่าเรื่องเฉพาะบุคคลได้อยู่อีกหรือถ้าการใช้อาวุธใกล้ชุมชนเกิดขึ้นซ้ำถ้าการยั่วยุถูกถ่ายเป็นคลิปซ้ำถ้าชาวบ้านต้องกลัวซ้ำปัญหานี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของคนหน้างานแต่มันสะท้อนปัญหาเชิงระบบทั้งการควบคุมการกำกับดูแลสวัสดิการของคนแนวหน้าและมาตรการป้องกันความเสี่ยงต่อพลเรือนอีกเรื่องที่ต้องระวังคือการใช้สื่อเป็นเครื่องมือเพราะเมื่อคลิปถูกตัดเป็นบางช่วงเมื่อคำพูดถูกเลือกมาเล่าเพียงบางมุมความจริงอาจถูกบิดเบือนและผู้เสียหายตัวจริงอาจไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในโลกออนไลน์แต่อาจเป็นชาวบ้านเงียบๆที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวทุกวันเรื่องนี้จึงไม่ควรถูกมองแบบง่ายๆว่าฝ่ายหนึ่งผิดทั้งหมดและอีกฝ่ายถูกทั้งหมดแต่ควรมองให้ลึกว่าระบบแบบไหนที่ปล่อยให้การยั่วยุเกิดซ้ำระบบแบบไหนที่ปล่อยให้การใช้อาวุธใกล้ประชาชนกลายเป็นเรื่องชินตาและระบบแบบไหนที่ทำให้คนธรรมดาต้องเป็นฝ่ายรับผลกระทบอยู่เสมอสิ่งที่ชาวบ้านต้องการไม่ใช่คำอธิบายสวยหรูไม่ใช่แค่คำว่าขาดวินัยและไม่ใช่การแถลงแล้วทุกอย่างเงียบหายไปพวกเขาต้องการความปลอดภัยต้องการมาตรการที่จับต้องได้ต้องการออกไปทำกินโดยไม่ต้องกลัวเสียงปืนและต้องการให้การพูดคุยแทนที่การข่มขู่ประโยคที่น่าคิดที่สุดคือความรุนแรงบางครั้งถูกเปลี่ยนเป็นความบันเทิงชีวิตจริงของชาวบ้านกลายเป็นฉากหลังของคลิปสั้นๆและคนที่เจ็บปวดที่สุดมักเป็นคนที่ไม่มีเสียงดังพอในสื่อวันนี้เราอาจต้องถามกันตรงๆว่าเราจะยอมให้การยิงกลายเป็นคอนเทนต์ต่อไปอีกนานแค่ไหนเราจะยอมให้การยั่วยุกลายเป็นเรื่องปกติหรือไม่และใครจะรับผิดชอบหากวันหนึ่งความคึกคะนองกลายเป็นความสูญเสียจริงนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชายแดนแต่มันคือคำถามของสังคมคำถามเรื่องความปลอดภัยของพลเรือนคำถามเรื่องความรับผิดชอบและคำถามเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้เต็มที่เพราะนี่คือพื้นที่ของเสียงประชาชนขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำข่าวต่อไปสวัสดีครับ